สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิวโทมิก้ารถเล็กนี่เบอร์3ค่ะรถขนน้องหมีแพนด้านะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวลองดูกันว่าข้างในเป็นไงค่ะจัดไปค่ะโอเคนะเรามาดูรถเหล็กกันนะแกะออกมาแล้วน่ารักมากๆนะก็จะมีน้องหมีนั่งอยู่บนรถ3ตัวนะคะแล้วก็จะเป็นรถเหมือนรถบรรทุกน้องหมีนะก็สามารถบิดไปบิดมาอันนี้ได้นะแล้วก็จะมีเหมือนหญ้าสีเขียวๆแล้วก็จะมีเหมือนใบไผ่อ่ะเหมือนกองใบไผ่น้องหมีก็นั่งอยู่บนใบไผ่นั่นเองนะโอ้โหน่ารักมากๆอ่ะรายละเอียดใช้ได้เลยนะงามมากๆมีน้องหมีตัวหนึ่งนอนทับใบไผ่ด้วย เป็นรถที่น่ารักนะใครที่ชอบอะไรแบบน่ารักแบบนี้ลองดูนะแปลกดีนะอันเนี้ยนะปกตินี่รีวิวก็จะเป็นรถแบบว่ารถพวก Honda มั่งอะไรแบบรถแบบปกติทั่วไปนะนี้รถขนน้องหมีนะน่ารักมากๆอ่ะดูรายละเอียดด้านหน้าด้านหลังนะล้อเขาสวยดีนะเป็นเหล็กตรงนี้เหมือนจะเป็นเหมือนเหล็กจริงๆนะแล้วก็ข้างตรงนี้เนี่ยสีขาวข้างนี้จะเป็นเหล็กหมดนะสวยงามมากค่ะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณนะ KC Toy มากๆค่ะที่ส่งรถเหล็กคันนี้มาให้ก่อนแล้วได้ลองเล่นดูนะคะสำหรับใครที่สนใจนะลองสอบถามที่ KC Toy ได้นะคะโอเคแล้วก็มีขายนะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ